หรอทุกคนตอนนี้ออโต้รู้อะไรบางอย่างแล้วต้องบอกเลย โตรู้อะไรคะหอยอ่ะถ้าโตอ่ะเห็นว่าตรงนั้นอ่ะมันไม่มีหอยแต่ตรงนี้มันมีหอย โอเคแล้วโตมีหอยนี่กลัวเปล่าจริงๆโตไม่กลัวอะไรกลัวหอยทิ่มตีนไม่ได้ถ่ายออโต้มันไปอยู่ตรงนั้นอ่ะแล้วคราวเนี้ยใบก็อุ้มมันมาตรงเนี้ยแล้วมันก็ไม่มีหอยแล้วก็เดินตักน้ำกลับไป แต่ป้าลงได้ไม่ไกลนะป้าลงได้แค่นี้ป้าเปียกไกลโอ้ได้แค่นี้แหละเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหล่นแค่นี้แหละลูกอ๋อเราก็อยู่ตรงนี้ลูกต้าก็อยู่ช่วงนี้สิเนี่ยช่วงนี้แหละได้ก็ไม่ลึกไงน้ำก็ไม่แรงไงเออถ้าเต็งล้มอ่ะให้หันหลังอย่าหันหน้าไปทางทะเลมันจะโดนขึ้นถ้าเราหันหลังก็ตีแค่ท้ายทอยเราโอ้แล้วป้าติ๋มเวลาขึ้นมาเนี่ยก็ทำขาเดียวได้ โอ้ขาเดียวได้เก่งแล้วเทินอ่ะนี่เราวนเราเวียนพื้นได้นะ นี่กว่าจะรอยอมลงน้ำได้เนี่ยครึ่งวันไปแล้วดูดิมาไกลไหมเนี่ยไกลมากฮะเข้าอยู่แล้วลูกทั้งปากทั้งตาใครเอาเกลือมาป้าติ๋มมือก็จะโดนดินนะกระโดดในน้ำก็ได้โอ้เก่งเหลือเกินนะต้องไปนู่นได้ว้าวน้ำพึ่งทะเลมาแล้วโต๊ะไปไหนหนีขึ้นเอาน้ำเข้าหูหน่อยไป เดี๋ยวถ้าคุณผู้ชมถึง200มีผู้ติดตามถึง200เดี๋ยวเราซื้อเคสกันน้ำกันเดี๋ยวให้เด็กๆได้ถ่ายกันเองฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแต่ยังไม่มีแต่ต้องไม่ซื้อต้องไม่ชอบน้ำเอาไม่
เป็นไรก็แค่ให้พี่ไบค์ถ่ายถือกล้องแล้วโต้ก็ถ่ายได้ในน้ำไงถ้ามันตกน้ำมันก็ได้ไม่เป็นไรไงเข้าใจเปล่าแต่ตอนนี้เด็กยังถ่ายไม่ได้ไงเดี๋ยวถ้ามันหล่นน้ำก็เสียพอดี แต่อย่างนู้นเดี๋ยวนะเดี๋ยวเราจะไปถึงนู้นเลยนะไปด้วยอยากไป เสียแล้วตอนนี้ขึ้นมาให้ตัวเองหันหลังให้มันตัวเองจะได้ไม่ต้องมันโดนหน้าโดนตาตัวเองนั่นแหละมันจะโดนแค่ตูดเรา ไหนก็โดนตูดเลยมันโดนป้าติ๋มเปียก เนี่ยป้าต้องดึงขาเกงขึ้นเลยเนี่ยไม่ต้องไปนู่นน่ะ โตไม่กล้าไปหรอกระวังทรายเข้าตานะหนูไว้อย่างเดียวถ้าทรายเข้าตาแล้วเจ็บแหละอะไรทรายเข้าตาน้ำอ๋อ ทุกคนน้ำเข้าตาแบบเนี้ยเกิน10 รอบแล้วนะโตตาเปียกหมดแล้วเนี่ย
โต้จะมีคำสงสัยกับปัญหานี้มาก อันนี้ทำอะไรคะ ไม่รู้ค่ะ อ่างจากุชิ เดี๋ยวจะบอกว่าไหนไปข้างไหนข้างหน้าอันนี้ไปบ้านอันนี้ไปอันนี้ไปสร้างอันนี้ก็สร้างก็สร้าง อ๋อ เดี๋ยวอันนี้ไปสร้างอันนี้ไปสร้างอันนี้ไปสร้างส่วนสองอันนี้ต้องสร้างสองอันนี้ต้องสร้าง อ๋อ โอ้โหอุตส่าห์ขุดเนาะ เล่นกันเถอะแค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย